วัสดีครับอธิวัตรกระถางปูนพามาทำกระถางปูนที่มีทรงสูงลักษณะเป็นกลวยแต่ก็ไม่มากนักก็ใช้จากลังกระดาษเป็นแบบในการทำสำหรับกระดาษที่เราตัดออกมาเราก็จะม้วนเพื่อที่เราจะจัดรูปทรงของตัวกระถางได้ง่ายในการม้วนก็จะมีรอยของตัวกระดาษให้เป็นลวดลายเมื่อเราม้วนเสร็จเราก็จะจัดรูปแบบของตัวกระถางแล้วก็ติดด้วยเทปกาว2 หน้าแล้วก็เทปกาวใสเพื่อที่จะล็อกรูปทรงของตัวกระดาษให้อยู่หลังจากนั้นเราก็จะตัดกระดาษให้ได้พอดีกับตัวกระถางแล้วก็กำหนดความสูงด้วยเทปใสให้ได้ขนาดเท่ากันแล้วก็ตัดเพื่อที่จะได้ฐานเสมอกันเมื่อตัดกระดาษเสร็จผมก็จะนำไม้ไผ่ที่ได้จากการทำกระถางโดยมวยครั้งก่อนมาทำเป็นปอกเพื่อที่จะรัดตัวปากกระถางแล้วก็ก้นกระถางให้มีความแข็งแรงแล้วก็การกำหนดขนาดกลมๆของตัวกระถางก็จะได้ง่ายขึ้นสำหรับท่านใดไม่มีก็สามารถใช้พลาสติกที่มีความแข็งและโค้งงอได้สะดวกเมื่อเราวัดได้ขนาดเราก็จะล็อกด้วยเทปใสแล้วก็นำมาติดทำตัวปากกระถางพร้อมกับนำเทปใสหรือเทปกาวใสมาติดเพื่อที่จะล็อกไม่ให้ไม้ไผ่ขยับได้แล้วก็ภายในส่วนรอยต่อเราก็จะติดเทปใสให้กระดาษมีการยึดติดกันเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกเราก็จะติดด้วยเทปใสสำหรับตัวแบบกระถางปากก็จะอยู่ที่23 เซนแล้วก็ตัวก้นกระถางก็อยู่ที่20 เซนความสูงก็อยู่ที่65 เซนตัวที่ผมมาร์คภายในก็จะอยู่ที่40 เซนความสูงของตัวกระถางที่เราจะใส่ดินหรือจะปลูกต้นไม้ก็อยู่ที่25 เซนแต่การทำมีการลดขั้นตอนลงมาก็เหลืออยู่ที่23 เซนและการผสมปูนซีเมนต์ทรายในการผสมก็จะในอัตราส่วน1:1แล้วก็การผสมก็อย่าให้มีความเหลวเพราะเราใช้แบบกระดาษเป็นตัวแบบเมื่อผสมเสร็จเราก็จะปั้นให้ได้ขนาดสักประมาณ2 เซนแล้วก็ไปวางที่ก้นกระถางเพื่อที่จะทำตัวฐานกระถางหรือขากระถางเมื่อเราขึ้นตัวฐานกระถางเสร็จเราก็จะมาหาความเอียงของตัวกระถางเฉลี่ยให้มีความเท่ากันแล้วก็การผสมปูนทรายโฟมผมก็จะผสมในอัตราส่วนปูน1 ส่วนทราย1 ส่วนแล้วก็โฟม3 ส่วนในการผสมก็จะให้มีความเหลวสักเล็กน้อยเหมือนกับเวลาเราผสมโฟมเข้าไปโฟมก็จะมีการดูดน้ำของที่เราผสมก็จะพอดีแล้วก็การผสมให้ง่ายก็เราจะเอาปูนซีเมนต์ขึ้นมากบโฟมแล้วก็กดโฟมลงไปข้างล่างก็จะทำให้สะดวกในการผสมก็จะง่ายขึ้นแล้วก็การผสมก็ควรให้ปั้นได้อย่าให้มีความแข็งและความเหลวมากหลังจากนั้นเราก็จะมากดปูนซีเมนต์ให้แบนกำหนดความหนาอยู่ที่ประมาณ1 เซนหรือเกือบ2 เซนเพื่อที่จะกำหนดความหนาให้ได้
การขึ้นรูปก็จะได้ง่าย หลังจากเราขึ้นรูปเสร็จในชั้นแรกเราก็จะฉาบด้วยปูนซีเมนต์ทรายในอัตราส่วน1:1เพื่อที่ให้หน้าปูนโฟมมีการยึดเกาะกันดีและเมื่อฉาบเสร็จเราก็จะใส่ทรายเข้าไปเพื่อป้องกันตัวปูนที่เราขึ้นรูปชั้นแรกยุบตัวหรือพังตัวลงไปเพราะเนื่องจากกระถางมีความสูงแล้วก็การจะล้มของตัวปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นก็จะง่ายเราก็จึงจำเป็นต้องใช้ทรายเข้าไปอัดเพื่อพยุงตัวปูนที่เราขึ้นในการทำงานเราก็จะได้สะดวกมากขึ้นในการขึ้นรูปก็พยายามขึ้นทีละชั้นแล้วก็เพิ่มทรายเข้าไปเพื่อที่จะประคองสำหรับการขึ้นรูปครั้งนี้ก็อยู่ที่กำหนดความสูงที่40 เซนเมื่อได้40 เซนเราก็จะใส่ทรายเข้าไปให้ได้อยู่ประมาณ38 เซนที่สูงมาจากพื้นและอีก2 เซนเราก็จะไว้ทำตัวฐานกระถางหรือก้นกระถางเพื่อที่จะปลูกต้นไม้โดยไม่สิ้นเปลืองพวกดินหรือความสูงของดินมากเพราะกระถางก็จะมีน้ำหนักก็เกือบ10 กิโลอยู่ที่10 กิโลกรัมเวลาเคลื่อนย้ายหรือเราจะโยกย้ายตัวกระถางมันก็จะลำบากจะมีความหนักเมื่อเราขึ้นทรายได้ขนาดแล้วเราก็จะมาทำการผสมปูนซีเมนต์ทรายในอัตราส่วน1:1แต่ก็ให้มีความเหลวสักเล็กน้อยไม่ถึงกับมากนักในการทำก้นกระถางก็จะได้ง่ายเนื่องจากแบบเราเป็นแบบกระดาษเราต้องรักษาปริมาณน้ำเพื่อที่จะไม่ไปทำให้กระดาษยุบตัวหรือเสียรูปทรงเมื่อเราทำตัวฐานกระถางเสร็จหรือก้นกระถางเสร็จเราก็จะขึ้นรูปด้านข้างโดยปูนซีเมนต์ทรายโฟมแล้วเราก็จะกำหนดความหนาที่แน่นอนของตัวกระถางก็อยู่ที่ประมาณเกือบ2 เซนเพื่อที่จะกำหนดตัวขอบและตัวขนาดความหนาของตัวกระถางให้ได้เพื่อเราจะได้ไม่มาจับไอ้ตัวที่ปูนซีเมนต์เราขึ้นบ่อยๆถ้าเวลาเราจับบ่อยๆมันก็จะเกิดความนิ่มของตัวปูนซีเมนต์ก็จะทำให้มีการยุบตัวหรือซุดตัวลงมาก็จะทำงานยากขึ้นเมื่อเราขึ้นรูปเสร็จเราก็จะเจาะรูไว้ไม่ต้องรอให้ปูนซีเมนต์แห้งเพราะจะทำการเจาะยากเผื่อท่านใดไม่มีอุปกรณ์ในการเจาะในขั้นตอนนี้ก็จะง่ายเพราะปูนยังมีความนิ่มหลังจากเราเจาะเสร็จเราก็จะมาแต่งขอบปากกระถางด้วยปูนซีเมนต์ทรายในอัตราส่วน1:1เพื่อที่จะให้ขอบปากกระถางมีความแข็งแรงก็กำหนดความหนาอยู่ที่ประมาณเกือบ2 เซนสำหรับในการทำครั้งนี้ก็เป็นการทำให้เป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างให้ท่านดูเนื่องจากมีท่านที่สนใจมาสั่งให้ท
ก็เลยทำแล้วก็ทำการออกแบบให้ เนื่องจากผมไม่มีอุปกรณ์ในการทำแบบที่มีความสูงขนาดนี้ผมก็เลยมีกล่องกระดาษก็เลยนำกล่องกระดาษมาลองทำดู แล้วก็รูปแบบลวดลายออกมาก็สวยงามในมุมมองด้านศิลปะท่านใดอาจจะไม่ชอบก็ขอโทษด้วยสำหรับงานศิลปะที่จะดึงลวดลายโฟมออกมาก็จะมีความสวยงามสำหรับการฉาบเราก็จะอัดปูนซีเมนต์ทรายที่เราผสมไว้เข้าไปข้างในแล้วก็สามารถใช้มือรีดเบาๆเพื่อที่จะกระจายเนื้อปูนซีเมนต์ทรายให้ทั่วแล้วก็จะได้เสมอกันไม่เป็นหลุมให้เราเห็นและเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวกระถางให้ปูนซีเมนต์ทรายโฟมมีหน้ายึดเกาะได้มากขึ้นหลังจากนั้นเราก็จะใช้แปรงมาปัดเพื่อเอาเศษโฟมออกที่โฟมล้นออกจากตัวกระถางด้านในแล้วก็จะนำฟองน้ำมาปาดให้ผิวเรียบเสมอกันในอีกรอบหนึ่งสำหรับในการใช้ฟองน้ำปัดทำความสะอาดเราก็จะกลับหน้าด้านสะอาดให้บ่อยๆอย่าใช้ด้านเดิมซ้ำๆเพราะจะทำให้ปูนซีเมนต์เลอะแล้วก็การที่ปูนซีเมนต์จะเรียบก็จะทำได้ยากหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้ปูนซีเมนต์แห้ง1 วันค่อยมาทำการแกะแบบออกเมื่อปูนซีเมนต์แห้ง1 วันเราก็จะทำการแกะแบบโดยเราเอาเทปกาวออกแล้วก็ดึงกระดาษออกก็จะได้ง่ายหลังจากแกะกระดาษเสร็จเราก็จะนำกระดาษทรายมาลบพรมตัวขอบปากกระถางและตัวกระถางที่ปูนซีเมนต์ยื่นออกมาในส่วนเกินพร้อมกับนำทรายออกจากตัวก้นกระถางที่เราขึ้นไว้ในครั้งแรกแล้วก็นำตัวกระถางไปล้างเราจะมาทำขั้นตอนในการขัดในขั้นตอนต่อไปเมื่อเราทำการล้างเสร็จเราก็จะมาขัดเอาลวดลายของหน้าโฟมหรือหลุมโฟมโดยการใช้แปรงลวดในการขัดและการขัดครั้งนี้ผมก็จะขัดลงในทางเดียวเพื่อที่จะรักษาลวดลายแล้วก็เน้นให้ตัวกระถางมีรอยลึกเพื่อตัวกระถางทำเสร็จออกมาก็จะมีความสวยงามของตัวลวดลายที่เกิดเป็นร่องแล้วก็หลุมโฟมสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอได้เลยครับผมก็จะตอบให้อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นการทำกระถางหรือเกี่ยวกับงานปูนที่ทำบ้านก็สามารถที่จะตอบให้ท่านเข้าใจได้ เมื่อเราขัดหน้าโฟมเสร็จเราก็จะใช้แก๊สในการเป่าหลุมถ้าท่านใดไม่มีแก๊สก็สามารถใช้น้ำมันเบนซินหรือทินเนอร์ทาโฟมก็จะเกิดการยุบตัวแล้วก็จะเกิดร่องรอยเป็นลวดลายให้เราให้ดูแล้วมีความสวยงามมากขึ้นเมื่อทำการเป่าลวดลายเสร็จก็จะมาเคลือบน้ำยาเคลือบเงา
เป็นน้ำยาเคลือบเงาปูนชนิดน้ำในการเคลือบเงาครั้งนี้ก็จะมีความเข้มของสีปูนแล้วก็ความเงาของลวดลายที่จะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนหลังจากการทาน้ำยาเคลือบเงาเสร็จก็จะปล่อยน้ำยาเคลือบเงาแห้งก็อยู่ประมาณเกือบ30 นาทีก็ขึ้นอยู่กับความชื้นของตัวกระถางด้วยถ้าตัวกระถางมีความชื้นน้อยก็สีก็จะแห้งเร็วจากนั้นผมก็จะมาลงสีเหลืองประกายมุกเป็นสีน้ำที่สั่งมาทำกระถางโดยเฉพาะก็จะมีความเข้มของสีในการลงสีเหลืองผมก็จะลงอยู่ครั้งเดียวเพื่อจะให้ตัวกระถางมีความเด่นมากขึ้นแล้วก็เน้นลวดลายในการปัดลวดลายก็จะเด่นชัดออกมาให้เราเห็นได้อย่างสวยงามสำหรับทรายก็จะอยู่ที่9 ถ้วยน้ำหนักถ้วยก็จะอยู่ที่580 กรัมก็จะใช้ไปอยู่ที่ 5,220 กรัมแล้วก็ปูนซีเมนต์ก็อยู่ที่550 กรัมต่อถ้วยก็จะใช้ไป9 ถ้วยก็อยู่ที่ 4,930 กรัมส่วนโฟมผมก็จะใช้ไป13 ถ้วยก็ตกถ้วยละ10 กรัมก็130 กรัมรวมแล้วกระถางก็จะได้อยู่ประมาณ 10.3 กิโลกรัมก็จะมีน้ำหนักพอที่จะตั้งกระถางแล้วกระถางก็จะไม่ล้มง่ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ